สวัสดีครับผมบัวปัวกันอีกแล้วครับช่องเส้นจังมื้อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับมาหน้าครับพี่น้องเพิ่นกำลังเกี่ยวเขาเนาะเขากรอบคักกรอบแน่ก็กำลังเริ่มเกี่ยวเขาได้ให้2ให้แล้วฝนก็เสือกตกอีกโอ้ยพายุเขามันล่มคักแน่พุ่นนะครับนะป๊อดมาเกี่ยวเขาถือมือพายุเขาก็โลฝนก็ตกอยู่เมื่อกี้นี่ทั้งฝนทั้งลมเขาก็เปียกจนไหนมาตากไว้อยู่เถียงเนาะไปเขาปั่นสวัสดีครับก่อนนี่อุ้มเขาปั่นน้ำนี่ สวัสดีครับบิวสวัสดีครับบิวแคปบัวยังขายเหมือนเดิมนะครับใครที่สั่งก็สั่งได้นะครับถุงละ100 บาทแคปงัวไม่ออกคำมีจำนวนจำกัดเขาเพิ่นเกี่ยวมาเพิ่นก็มาตากไม่มองนี่เกี่ยวมาจากให้กันโอ้ยลมคักลมแน่พี่น้องจนได้ลบลมคักลมแน่ไม่ออกคำเฮ็ดยังบ่นี่คือล็อกของไว้เบิ่งผมไปถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเบิ่งรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวโอ้พุ่นน่ะลมเสียงลมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลมคักลมแน่เกี่ยวเขาครับอยู่รุมพุ่นเดียวก็ขึ้นมาเกี่ยวเทิงป๊อดลมใช่ปะเขาน้ำคือมึกเลยเขาถึงน้ำตอนนี้ฝนก็เศร้าดินแล้วลมคักเขาจนกรอบอ่ะเขากรอบเบิดพามึงหมูตัวใหญ่เด้อผู้ใดอยากได้หมูก็ทักมาได้นะครับขายโอ้ลมอ้าวหมูเสียปูดหมูไปนอนดิผลหมูมันหนาวมันไปนอนดิผล3 ตัวปูดอยู่นี่อยู่ตั้งผุนก็อีก2 ตัวใหญ่แล้วตั้งพี่ไปใจเขาปั้นนี่อุ่มเขาปั้นมานำร่มกักนะครับหมูใหญ่แล้วพี่น้องตัวใหญ่แล้วเอาไปกินปีใหม่อุดแล้วเลี้ยงไว้ซ่าไว้เกี่ยวเขานะครับเขาเหลืองคักขนาดไปมาตากลมไปหาแม่ไปตากลมคักไปนอนเด้อยี่พ่อเขาเอื่นมาฮะสายลมเดือนตุลายืนยันเดี๋ยวยังเกาะเหลืองแล้วลมคักไปเอาลูกเขาไปข้างในยี่พ่อเขาเอื่นสายลมเดือนตุลานี่ละลมคักลมแน่ออกมาจ้าพัดมาติเดี๋ยวพาไปเกี่ยวเขาเดี๋ยวสิไปแบกเขากันได้ข้าวนึงไปบายสวัสดีครับก่อนไปเอาลูกมาตากลมเดี๋ยวสิเป็นวัดนะครับเขายังลมเขาว่างามดอกปีนี่ถ้าเกิดสิพ่อได้กินอยู่ว่าจักใครก็เพิ่นนั่นอยู่น้ำท่วมเขาน้ำท่วมแต่ว่าอยู่นี่บ่ท่วมครับโค้งเกียมท่วมเป็นบางหม่องโอ้ยลมคักลมเนี่ยกำลังเลี้ยงเขาเมื่อไหร่บ้านเอาเมื่อไหร่ตากก่อนรับแดดถ้ามันโฟนเนี่ยเขาถึงน้ำว่าเป็นเขาอีกำเลยใช่เอาเลยบรีนะแค่นี้ไปขนเขากันกำลังเกี่ยวเขาขึ้นมาสิมาส่งใช่สิมาส่งกับปั่นก่อนล่มแห้งพอไหวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับกับเปลี่ยนไว้สวัสดีครับสวัสดีครับกับเปลี่ยนไว้เนาะแล้วแกกลับบ้านแล้วครับจึงกำลังเฮ็ดแนวกินน้ำบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายเด้อกบหอดลงมาเลยย่ายทำไมปลาเบื่อสวัสดีค่ะเห็นว่าวัดดีมาเศร้าเลยนี่สวัสดีครับวัดดีมาเศร้าเลยสวัสดีครับครับผมก็เกี่ยวเขาโจกเมื่อแล้วเกี่ยวข้าวมาดุนกันว่าสิได้ยักสอบพวกกกซากอะตายเบิดนะครับย่างซ้ำนี่นะหัวเอาไปเบิดแล้วอันนี้หัวแก่มันใส่พอได้ใส่ตุ่มไก่ปะของเมื่อปะ
หมาลูกจะอยากอยู่ละ นี่ต้มไก่ ใส่ก้มใส่ก้ เมื่อ ม แล้วปงต้มไก่เด้อเห็นบ่ไปสิเอาเมื่อก่อนเอาเมื่อส่งขอปั่นก่อนใส่เบิดทุกอย่างอ่ะแยกแล้วผักหอมนุ่มเมื่อส่งขอปั่นก่อน สารเหนือแล้วหมู ครับสวัสดีครับก่อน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 นี่ไปแล้วบ๊ายบาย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 นี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบายแดบเลียนแดบเลียนแดบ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 เลียนแดบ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 มาเข้าครับแล้วงอแง่แล้วอยากลงมันยังหรอกก็อย่าผ่านไหม จ้าเอ๋ร้อนมันเลยซื้ออัปเดตงัวนะครับอัปเดตงัวอยู่นี่ที่ออกนาทีสมติดแล้วครับนาทีประมาณถ้าติดนี่ก็2 เดือนรุ่นแต่ว่าให้มันติดนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่เห็นขึ้นได้เกือเลยนะกินยาดีเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีพ่อยลงไปพาไปเบิ่งอีพ่อยครับเป็นอีออกนี่เจียวแล้วนะครับต้มนี่ตัวใหญ่เด้อครับอันนี้อีพ่อยใหญ่แล้วครับอีพ่อยลำปีเศร้าแล้วแต่นี้เอามาใหม่หัวแต่นี้เอามาใหม่หัวกระโดนหน่อยครับแม่ดูเอามาใหม่ครับอันนี้ยี่ห้อยลำปีหายแล้วยุบเบิดนะครับที่บ้านเป็นลำปีตอนนั้นหายไปแล้วห้อยห้องรบกวนใหญ่ละกำลังเกี่ยวเขากันเสียฝนตกมาอีกแล้วครับพี่น้องเหลืออีก2 ไร่เขาจะสีใดจักสอบมารุ่นกันฝนตกดินมาอีกแล้วพายุฝนตกปล่อยๆเขาสวนเมื่อกี้มาส่งน้องกับปั่นเอาหนาวขุดหนุกหลายเหรอลูกอีเซลฝนมาแล้วฮะโอ้คือเปียกเลยวะใช่เสียแล้วเหลืออยู่ให้หนึ่งครับ